สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้ามีสุขเองนะคะวันนี้ป้ามีเรื่องที่อยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันแบบเปิดอกเปิดใจเลยค่ะป้าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนพอเกษียณแล้วอาจจะรู้สึกใจหายเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปบางอย่างจากที่เคยมีตำแหน่งมีหน้าที่มีนามบัตรที่บอกว่าเราเป็นใครวันนี้มันกลับว่างเปล่าป้าเองก็เคยเป็นค่ะป้าเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยค่ะย้อนกลับไปตอนป้าเกษียณใหม่ๆนะคะป้าเคยคิดเล่นๆว่าจะจัดงานเลี้ยงอำลาตำแหน่งแล้วเอาปึกนามบัตรที่มีอยู่เนี่ยมาแจกให้ทุกคนเป็นของที่ระลึกที่ระบุตัวตนเราแต่สุดท้ายก็ต้องเอาไปชั่งกิโลขายซะอย่างนั้นแหละค่ะเพราะมันไม่มีค่าอีกต่อไปแล้วป้ามาแต่พอมาคิดดูดีๆนะคะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนการทำงบการเงินนั่นแหละค่ะนามบัตรหรือตำแหน่งมันก็แค่สินทรัพย์มันเป็นแค่ตัวเลขบนหน้ากระดาษแต่สิ่งที่มีค่าจริงๆคือส่วนของผู้ถือหุ้นหรือคุณค่าในตัวเราต่างหากที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนป้าอยากชวนเพื่อนๆมาทบทวนกันค่ะว่าชีวิตเราไม่ได้มีเพียงแค่งบดุลของบริษัทที่เราเคยทำงานแต่ยังมีงบดุลของชีวิตที่เราเป็นเจ้าของเองด้วยลองพับนามบัตรใบเก่าเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วมาเปิดบัญชีคุณค่าฉบับใหม่ของตัวเองกันนะคะหลายครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่กับตัวเลขบนหน้ากระดาษมากเกินไปจนลืมไปว่าเรามีคุณค่าอีกมากมายที่ไม่ได้อยู่ในนามบัตรค่ะป้าอยากชวนเพื่อนๆมาทบทวนกันนะคะว่าลองมาหาคุณค่าที่แท้จริงของเรากันใหม่นะคะ 1. คุณค่าจากอดีตที่ไม่ใช่ตำแหน่งการทำงบประมาณความรู้และประสบการณ์ลองนึกดูว่าตลอดชีวิตการทำงานเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรได้ช่วยเหลือใครบ้างป้าเองเป็นอดีตผู้จัดการฝ่ายการเงินป้ารู้ดีค่ะว่าการจัดการตัวเลขมันเครียดขนาดไหนแต่ความภูมิใจของป้าคือตอนที่ป้าได้ช่วยพนักงานรุ่นน้องคนหนึ่งที่เพิ่งทำงานได้ไม่นานให้วางแผนการเงินส่วนตัวได้สำเร็จจนเขามีเงินดาวน์บ้านเป็นของตัวเองได้สำเร็จค่ะป้าจำได้ว่าน้องคนนี้มีรายได้ไม่มากแต่มีภาระค่อนข้างเยอะเขามาปรึกษาป้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลป้าเลยชวนน้องมานั่งทำงบกระแสเงินสดส่วนตัวแบบง่ายๆเราเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดเหมือนกับตอนที่บริษัททำบัญชีงบกำไรขาดทุนหรือ Income Statement แล้วเราก็ค่อยๆหารายจ่ายที่ควบคุมได้หรือที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายผันแปรหรือ variable cost อย่างค่ากาแฟแพงๆค่าช้อปปิ้งออนไลน์ที่ไม่จำเป็นแล้วค่อยๆตัดลดออกไปเพื่อให้มีกำไรสุทธิเหลือมากขึ้นพอทำไปสักพักน้องเขาก็เริ่มเห็นภาพรวมการเงินของตัวเองชัดเจนขึ้นและเริ่มเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกครั้งที่น้องคนนี้มาอัปเดตความคืบหน้าให้ป้าฟังป้าจะรู้สึกอิ่มเอมใจกว่าตอนที่บริษัทได้กำไรจากการบริหารการเงินเสียอีกค่ะเพราะความสำเร็จนี้มันไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชีแต่คือความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งที่ป้าได้มีส่วนช่วยเพื่อนๆคะความรู้และประสบการณ์เหล่านั้นมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะมันคือมูลค่าเพิ่มหรือ value added ที่อยู่ในตัวเราค่ะมันคือสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าในตัวตนและเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีวันเสื่อมค่าการจัดการความรู้และประสบการณ์ในอดีตเหมือนการจัดหมวดหมู่สินทรัพย์ไม่มีตัวตนในโลกของการเงินเรามีสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะคะเช่นชื่อเสียงของแบรนด์สิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในรูปของเงินสดหรืออาคารแต่มีมูลค่ามหาศาลและในชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะความรู้ประสบการณ์ความสามารถในการแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งความอดทนที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิตทำงานสิ่งเหล่านี้คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่แท้จริงของเรา
ลองหยิบสมุดเล่มเล็กๆมาสักเล่มนะคะ แล้วเขียนหัวข้อว่าบัญชีสินทรัพย์ไม่มีตัวตนของฉัน จากนั้นลองลิสต์สิ่งที่เราเก่ง สิ่งที่เราเคยทำสำเร็จ หรือสิ่งที่เราได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายลงไปค่ะ เช่น เคยนำทีมกู้สถานการณ์วิกฤตจนบริษัทผ่านไปได้ สามารถให้คำปรึกษาด้านการลงทุนแบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้ เชี่ยวชาญด้านการจัดการเอกสารให้เป็นระเบียบ เป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกเสมอ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร การทำบัญชีนี้จะช่วยให้เราเห็นมูลค่าสุทธิที่แท้จริงในตัวเรา ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปได้ และจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต 2. คุณค่าจากปัจจุบันที่ไม่ได้วัดจากเงินเดือน การทำงบประมาณความสุขรายวัน เกษียณแล้วเรามีอิสระที่จะทำในสิ่งที่รัก ลองมองหาความสุขเล็กๆรอบตัวค่ะ ปลูกต้นไม้ทำอาหารอร่อยๆให้คนในครอบครัว หรือใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ไปช่วยเหลือคนอื่น เหมือนเราได้จ่ายเงินปันผลกลับคืนให้สังคมและคนรอบข้างเลยค่ะ ไม่ใช่ในรูปแบบของตัวเลข แต่เป็นความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองคิดว่าชีวิตหลังเกษียณของเราคือบริษัทแห่งใหม่ เวลาคือทุนจดทะเบียนหรือ Registered Capital ที่เรามีอยู่เต็มมือ และความสุขคือเงินปันผลหรือ Dividend ที่เราจะได้รับกลับคืน ป้าอยากชวนเพื่อนๆมาทำงบประมาณความสุขรายวันดูค่ะ ลองลิสต์กิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขในแต่ละวันดูนะคะ เช่น เช้ารดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้าน ฟังเสียงนกร้อง กินกาแฟแก้วโปรด บ่าย ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ นั่งคุยกับเพื่อนบ้าน หรืออ่านหนังสือดีๆสักเล่ม กิจกรรมเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่ถ้าเรารวมมูลค่าของความสุขเหล่านี้เข้าด้วยกัน มันจะมีค่ามหาศาลเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า ถึงแม้จะไม่มีเงินเดือนเข้าบัญชีทุกเดือน แต่เรายังมีกระแสเงินสดแห่งความสุขไหลเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลาค่ะ การสร้างกระแสเงินสดแห่งความสุข เหมือนการกระจายพอร์ตการลงทุน ในโลกการเงิน เรามักจะพูดถึงการกระจายความเสี่ยง หรือ diversification ด้วยการลงทุนในหลายอย่าง เพื่อให้พอร์ตของเรามั่นคง ไม่ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากเกินไป และในชีวิตก็เช่นกันค่ะ เราไม่ควรพึ่งพาความสุขจากแหล่งเดียวมากเกินไป ลองดูพอร์ตโฟลิโอความสุขของเรานะคะ การลงทุนในตัวเอง เช่น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ เช่น ภาษา วาดรูป หรือเครื่องดนตรี สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในระยะยาว ที่จะให้ผลตอบแทนเป็นความสุขและความภาคภูมิใจ การลงทุนในความสัมพันธ์ ใช้เวลาคุณภาพกับคนในครอบครัว เพื่อนๆ หรือหาเพื่อนใหม่ๆที่มีความสนใจคล้ายกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ทันทีเมื่อต้องการกำลังใจหรือความช่วยเหลือ การลงทุนในชุมชน การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมชมรมต่างๆ หรือการเป็นอาสาสมัครเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านี้คือหุ้นปันผล หรือ Dividend Stock ที่จะให้ผลตอบแทนทางใจกับเราอย่างสม่ำเสมอ การมีพอร์ตโฟลิโอความสุขที่หลากหลาย จะช่วยให้เราไม่รู้สึกเคว้งคว้าง แม้ในวันที่ชีวิตไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ 3. คุณค่าจากอนาคตที่เราสร้างได้ การสร้างบริษัทชีวิตหลังเกษียณ ไม่ต้องรอให้ใครมามอบตำแหน่งให้เราอีกแล้วค่ะ เราสามารถสร้างตำแหน่งใหม่ของเราเองได้ จะเป็นป้ามีสุขนักจัดสวน ป้ามีสุขนักทำขนม หรือป้ามีสุขที่ปรึกษาการเงินในหมู่บ้าน ก็ได้ทั้งนั้น ขอแค่เราได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขกับมันค่ะ เพื่อนๆลองมองว่าการเกษียณคือการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวที่มีเราเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว เราคือผู้ก่อตั้ง เราคือประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่กำหนดทิศทางของชีวิต เราคือฝ่ายการตลาดที่ทำให้ตัวเองมีความสุข
และเราคือพนักงานที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดป้าอยากให้เพื่อนๆลองมองหาช่องว่างทางการตลาดในชีวิตหลังเกษียณของเราดูค่ะ ความรู้ถ้าเพื่อนๆเก่งด้านใดเป็นพิเศษเช่นการทำขนมการถ่ายรูปการเล่นดนตรีหรือการให้คำปรึกษาด้านการเงินเราสามารถใช้ความรู้เหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ได้นะคะอาจจะเปิดสอนเล็กๆในหมู่บ้านหรือทำช่อง YouTube ของตัวเองก็ได้ค่ะความสนใจถ้าเพื่อนๆมีความสนใจในเรื่องใหม่ๆที่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำลองเริ่มต้นเรียนรู้ดูค่ะเช่นการเรียนภาษาใหม่การวาดภาพสีน้ำหรือการทำเครื่องปั้นดินเผามันจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาวที่จะสร้างความสุขให้เราไปตลอดชีวิตค่ะการทำ Business Plan ให้กับชีวิตกำหนดเป้าหมายและแผนการปฏิบัติในโลกธุรกิจเราจะต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนใช่ไหมคะเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะไปทางไหนและจะไปได้อย่างไรและในชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะลองมาเขียนแผนธุรกิจชีวิตหลังเกษียณกันดูนะคะวิสัยทัศน์อยากให้ชีวิตในวัยเกษียณเป็นแบบไหนอาจจะเป็นชีวิตที่มีความสุขมีสุขภาพดีและมีคุณค่าต่อผู้อื่นพันธกิจเราจะทำอะไรเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์นั้นอาจจะเป็นการใช้ความรู้ที่มีให้เป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนหรือการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอกลยุทธ์เรามีวิธีการอะไรบ้างอาจจะเป็นการเปิดคอร์สสอนทำอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุหรือการเข้าร่วมกลุ่มออกกำลังกายในสวนสาธารณะการมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนจะช่วยให้เราไม่รู้สึกไร้ทิศทางและสามารถวัดผลความสุขของเราได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ 4. การลงทุนในทุนมนุษย์ของตัวเองเป็นเพื่อนคะป้าอยากให้มองตัวเองเหมือนบริษัทหนึ่งค่ะบริษัทนี้มีสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดคือทุนมนุษย์ซึ่งก็คือตัวเราเองนั่นแหละค่ะการลงทุนในบริษัทไม่ใช่การซื้อหุ้นแต่คือการดูแลและพัฒนาให้บริษัทเติบโตในระยะยาวและการลงทุนในทุนมนุษย์ก็เช่นกันค่ะเราสามารถลงทุนในตัวเองได้หลายรูปแบบนะคะการลงทุนในสุขภาพเหมือนกับการซ่อมบำรุงทรัพย์สินค่ะการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอคือการทำให้สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพลองหาเวลาออกกำลังกายเบาๆเช่นโยคะหรือเดินในสวนสาธารณะรวมถึงการหาอาหารที่มีประโยชน์กินก็เหมือนกับการเติมน้ำมันชั้นดีให้กับเครื่องจักรในร่างกายของเราค่ะการลงทุนในความรู้เพื่อนๆคะถึงแม้จะเกษียณแล้วแต่สมองของเราก็เหมือนพอร์ตการลงทุนที่พร้อมจะเติบโตได้ตลอดเวลาลองหาความรู้ใหม่ๆที่สนใจเรียนดูค่ะเหมือนกับการกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์ใหม่ๆที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ยากนะคะอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเช่นการใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆบนมือถือหรือการเรียนรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอเพื่อทำช่อง YouTube ของตัวเองก็ได้ค่ะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้สมองของเราไม่หยุดนิ่งและทำให้เรามีความกระตือรือร้นอย่างการใช้ชีวิตการลงทุนในความสัมพันธ์มิตรภาพก็เหมือนเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราสะสมมาตลอดชีวิตนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินแต่จะคอยช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องการค่ะการรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงและคนในครอบครัวให้ดีอยู่เสมอคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสุขและกำลังใจที่ไม่มีวันหมดค่ะลองหาเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรือโทรศัพท์คุยกับคนในครอบครัวบ่อยๆก็จะช่วยเติมเต็มงบดุลแห่งความสุขของเราได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆคะการเกษียณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของคุณค่านะคะแต่มันคือการที่เราได้ย้ายงบจากการเป็นพนักงานมาเป็นเจ้าของงบชีวิตตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบนามบัตรเก่าอาจจะถูกทิ้งไปแล้วแต่คุณค่าในตัวเราจะยังคงอยู่และเพิ่มพูนขึ้นทุกวันขอแค่เราเรียนรู้ที่จะลงทุนในตัวเองและมองหาสิ่งดีๆรอบตัวอย่างมีความสุขค่ะถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆป้าอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ